สวัสดีครับ What is this นี้คืออะไรในวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเปิดเพลย์ลิสต์ใหม่เทพพูดผีและสัตว์ในตำนาน Supernatural and Mythical Beings ซึ่งผมขอประเดิมด้วยเจ้านกยักษ์จากเมืองจีนตัวนี้นะครับมันมีหัวมากมายถึง9หัวแต่กลับมีคอมากกว่านั้นอีกคือมีถึง10คอและด้วยเหตุผลใดก็ตามบางครั้งจิตรกรผู้วาดรูปของมันก็ไม่ได้ใส่คอที่10ลงไปแน่นอนครับว่ามันไม่มีอยู่จริงและจากการผ่านเรื่องราวในยุคต่างๆมากว่า 2,500 ปีปัจจุบันชาวจีนส่วนมากเชื่อว่ามันเป็นสัตว์มงคลแต่ก็ยังมีชาวจีนส่วนหนึ่งที่เชื่อว่ามันเป็นสัตว์อัปมงคลทีนี้ถ้าเพื่อนๆพอทราบเรื่องราวหรือตำนานของมันว่าทำไมถึงได้เป็นอย่างนั้นก็ช่วยคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังหน่อยนะครับผมจะขอบคุณมากๆเลยที่สำคัญอย่าลืมบอกด้วยนะครับว่ามันชื่อว่าอะไรมาถึงตรงนี้ถ้าเพื่อนๆยังไม่อยากฟังเฉลยหรืออยากจะลองไปเดาดูเองก่อนก็ขอให้หยุดคลิปไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับหรือจะปิดคลิปไปก่อนก็ได้เอาไว้คิดออกแล้วค่อยกลับมาดูกันต่อเอาล่ะทีนี้ผมจะเฉลยแล้วนะครับชื่อของมันก็คือวิหกเก้าเสียนจิวโถเหนี่ยว Nine Headed Bird หรือ Nine Phoenix ง่ายๆตรงตัวอย่างนี้แหละครับมันเป็นรูปลักษณ์ยุคแรกๆของเฟิงหวงหรือหงแดงในปัจจุบันแน่อันนี้ไม่ใช่ลิเวอร์พูลนะครับซึ่งหงแดงหรือนกฟีนิกซ์ของจีนที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันนี้ก็มักจะมาคู่กับมังกรเป็นสัญลักษณ์แห่งความสิริมงคลสมบูรณ์พูนสุขเจริญรุ่งเรืองแต่ในอดีตมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปสิครับเรามาย้อนเวลากลับไปดูกันดีกว่าคือเมื่อประมาณ400ปีก่อนคริสตกาลหรือประมาณ 2,500 ปีมาแล้วนั้นได้มีหลักฐานชิ้นแรกที่กล่าวถึงวิหกเก้าเสียนก็คือตำราขุนเขามหาสมุทรซานไห่จิงซึ่งเป็นหนังสือโบราณของจีนที่กล่าวถึงลักษณะภูมิประเทศสัตว์ในตำนานและนิยายปรัมปราต่างๆโดยกล่าวว่าเจ้าวิหกเก้าเสียนนี้เป็นลูกของจู้หลงเทพแห่งไฟและมีรูปร่างเป็นนกขนาดใหญ่มีหัว9หัวมีหน้าเป็นคนซึ่งต่อมาก็ค่อยๆวิวัฒนาการไปตามยุคสมัยเปลี่ยนจากหน้าคนเป็นหน้านกแล้วค่อยๆลดจำนวนหัวลงเหลือเพียงหัวเดียวอย่างในปัจจุบันซึ่งเจ้าวิหกเก้าเสียนนี้ก็ถือเป็นสัตว์บรรพบุรุษหรือโทเทมที่ได้รับการบูชาจากชาวรัฐฉูที่ตั้งอยู่บริเวณมณฑลหูเป่ยในปัจจุบันและชาวหูเป่ยเองก็เชื่อว่าพวกเขาสืบเชื้อสายมาจากวิหกเก้าเสียนด้วยโดยความหมายของวิหกเก้าเสียนก็มาจากหงส์หรือนกนั้นเป็นสัญลักษณ์แห่งความรู้และความโชคดีตามความเชื่อของชาวจีนส่วนที่มันต้องมี9หัวก็เพราะชาวจีนเชื่อว่าเลข9เป็นเลขมงคลเลขศักดิ์สิทธิ์มีพลังพิเศษเช่นมักจะกล่าวว่าสวรรค์มี9ชั้นหรือพูดถึงความยากลำบากทั้ง9เป็นต้นแต่ในยุครณรัตน์หรือ Warring State Period ในช่วง 500-200 ปีก่อนคริสตกาลนั้นรัฐต่างๆในประเทศจีนต่างมีกษัตริย์เป็นของตัวเองแล้วทำการรบรากันทั่วไปหมดก่อนที่จินซีฮ่องเต้แห่งราชวงศ์ฉินจะสามารถรบชนะรัฐทั้งหลายรวบรวมจีนเป็นแผ่นดินเดียวแล้วสถาปนาตนเองขึ้นเป็นจักรพรรดิองค์แรกนั้นเป็นยุคที่ราชวงศ์โจวกำลังเรืองอำนาจแต่ชาวรัฐฉูกลับกระด้างกระเดื่องไม่ยอมรับผู้ปกครองจากกษัตริย์ราชวงศ์โจวซึ่งต่อมาชาวราชวงศ์โจวก็สามารถรบชนะชาวรัฐฉูได้วิหกเก้าเสียนจึงถูกเปลี่ยนแปลงความหมายโดยผู้ชนะคือราชวงศ์โจวราชวงศ์ฉินและราชวงศ์ต่อมาให้เป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่ไม่ดีสิ่งเลวร้ายและความอัปมงคลต่างๆเป็นยานพาหนะของปีศาจจนมีเรื่องเล่าว่าเดิมทีแล้วนั้นมันมีอยู่10หัวแต่ด้วยความร้ายกาจของมันกษัตริย์ชาวโจวจึงส่งนักรบไปฆ่ามันแต่ก็ไม่สำเร็จสวรรค์จึงได้ส่งสุนัขสวรรค์เทียนกู่ลงมาช่วยและกัดหัวมันขาดไปได้หัวหนึ่งก่อนที่มันจะบินหนีไปมันจึงจำเป็นต้องหาวิญญาณเด็กมากินเพื่อเติมพลังเติมเลือดที่ไหลออกจากคอที่10อยู่ตลอดเวลาแล้วยังเชื่อว่าหากมันปรากฏตัวเมื่อใดก็จะนำความเลวร้ายมาที่นั่นเปลวไฟในตะเกียงจะดับมืดลงในทันทีสุนัขจะวิ่งหนีเตลิดเปิดเปิงแล้วถ้ามันเลือกมาเยือนบ้านหลังใดมันก็จะดูดกลืนพลังวิญญาณของเด็กๆในบ้านนั้นแล้วด้วยเหตุนี้
ชาวจีนจึงห้ามตากเสื้อผ้าของเด็กเอาไว้นอกบ้านในตอนกลางคืนเพื่อไม่ให้รู้ว่าบ้านนั้นมีเด็กอยู่เนี่ยมันเป็นการเมืองแบบโฆษณาชวนเชื่อชัดๆเลยนะครับเนี่ยนอกจากนั้นแล้วยังมีคำพังเพยจีนที่กล่าวว่าวิหกเก้าเสียนอยู่บนฟ้าแต่คนหูเป่ยอยู่บนดินซึ่งแปลได้สองอย่างแรกก็เป็นการประชดดูแคลนคนหูเป่ยว่าเป็นคนดื้อด้านฉลาดแกมโกงแต่ในทางกลับกันชาวหูเป่ยกลับมองว่าเป็นคำชมเพราะวิหกเก้าเสียนเป็นตัวแทนของความกล้าหาญฉลาดหลักแหลมมีความสามารถเก่งรอบด้านซึ่งก็มีเรื่องเล่าและบุคคลที่เป็นตัวอย่างของเรื่องนี้อยู่หลายกรณีแล้วยังมีนิทานเกี่ยวกับวิหกเก้าเสียนอีกนะครับแต่ผมคงต้องขออนุญาตข้ามไปเพราะคลิปนี้ชักจะเริ่มยาวเกินไปแล้วแต่ถ้าเพื่อนๆอยากฟังกันก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับแล้วผมจะจัดให้แน่นอนสุดท้ายก่อนจากกันในวันนี้ผมก็อยากจะขอกำลังใจจากเพื่อนๆในการเสาะหาตำนานและเรื่องราวต่างๆมาทำเป็นคลิปเล่าสู่กันฟังให้เพื่อนๆได้เพลิดเพลินและรู้จักพวกมันกันมากขึ้นอย่างนี้ต่อไปโดยการช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ